กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วช่วงก่อนสมัยพุทธกาลในห้วงมหานเทียนกว้างใหญ่มีพญาเต่ายักษ์อยู่ตัวหนึ่งมีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานมันเที่ยวแหวกว่ายไปในมหาสมุทรเพื่อหาอาหารกินซึ่งอาหารของเต่านั้นเป็นเพียงหญ้าทะเลเท่านั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตพวกกุ้งหอยปูปลาแต่อย่างใดและพญาเต่านี้ยังมีอุปนิสัยชอบช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตต่างๆโดยเฉพาะผู้คนที่เดินทางข้ามมหานทีแล้วเกิดเจอพายุใหญ่จนกระทั่งเรืออับปางลงพญาเต่ายักษ์มีขนาดใหญ่เท่าเรือนบ้านจึงมีผู้คนเรียกกันว่าพญาเต่าเรือนพญาเต่านี้อาศัยที่ตนเองมีร่างกายใหญ่โตเที่ยวไปว่ายวนเวียนคอยช่วยเหลือผู้คนที่เรืออับปางให้หมู่คนเหล่านั้นขึ้นมาอยู่บนกระดองของตนแล้วก็พาพวกเขาไปส่งที่ชายหาดทำให้พวกเขารอดชีวิตไปได้เต่ายักษ์ทำเช่นนี้เสมอจนกระทั่งวันหนึ่งเต่ายักษ์ได้เห็นว่าเรือของชาวประมงลำหนึ่งกำลังเจอกับพายุใหญ่เรือนั้นโคลงเคลงไปตามกระแสคลื่นลูกเรือทั้งหลายต่างร้องตะโกนด้วยความหวาดกลัวจนกระทั่งเรือถูกพายุลูกใหญ่ที่สุดซัดเข้าใส่สุดท้ายเรือนั้นก็อับปางลงกลางมหาสมุทรเต่ายักษ์ไม่รอช้ารีบแบกว่ายมหาสมุทรไปหาชาวประมงที่กำลังว่ายน้ำตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอดจากนั้นก็ได้เอาตัวไปรองให้พวกเขาขึ้นมาอยู่บนหลังจนครบทุกคนแล้วก็พาชาวประมงเหล่านั้นกลับเข้าฝั่งโดยที่ทุกคนต่างก็รอดชีวิตไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยสักคนเดียวพวกชาวประมงในเรือลำนั้นเสียเครื่องมือทำมาหากินทั้งหมดเรือก็อับปางโดยไม่อาจกู้ขึ้นมาได้เพราะมันจมอยู่ในน้ำลึกความหวังที่พวกเขาจะจับปลาจำนวนมากเพื่อนำมาขายเป็นรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็มาลายหายไปสิ้นพวกเขาได้แต่เสียใจและเสียดายโอกาสโดยไม่คิดถึงเลยว่าการมีชีวิตอยู่รอดนั้นต่างหากที่เป็นโอกาสอันมีค่าสูงสุดทำยังไงกันดีล่ะหัวหน้าพวกเราไม่มีปลาไปขายเลยสักตัวเดียวเครื่องไม้เครื่องมือก็จมทะเลจนหมดลูกเรือคนหนึ่งเอ่ยกับหัวหน้าเรือประมงเครื่องมือยังไม่เท่าไรแต่เรือจมนี่สิเรื่องใหญ่ที่สุดใครอีกคนหนึ่งพูดขึ้นหัวหน้าชาวประมงรู้ดีที่สุดถึงความเสียหายนี้รายได้ที่จะเกิดจากการนำปลาไปขายนั้นไม่ต้องคิดเลยหนำซ้ำการจะออกเรืออีกรอบยิ่งเป็นไปไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงกันดีเรือก็จมเครื่องมือก็ไม่มีปลาก็ไม่มีขายพวกลูกเรือต่างพากันโอดครวญเมื่อหัวหน้าชาวประมงได้ฟังเสียงระทมทุกข์ของลูกน้องก็หันไปเห็นพญาเต่ายักษ์ที่ยังว่ายวนเวียนอยู่แถวริมชายหาดนั้นจากนั้นก็เกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาได้ข้าคิดออกแล้วว่าพวกเราจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรพวกเจ้าเห็นเต่ายักษ์ตัวนั้นหรือไม่หัวหน้าชาวประมงเอ่ยถามลูกน้องและทุกคนก็พยักหน้าพร้อมกันในเมื่อเราไม่สามารถหาปลาไปขายเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวของเราถ้าอย่างนั้นเราจงช่วยกันจับเจ้าเต่ายักษ์ตัวนั้นแล้วชำแหละเนื้อขายกันเถอะเนื้อของมันคงได้มากโขและเนื้อเต่าก็ไม่ค่อยมีใครเอามาขายพวกเราคงจะทำรายได้อย่างมากมายแน่นอนหัวหน้าเอ่ยอย่างนั้นและไม่มีลูกเรือคนใดเอ่ยคัดค้านเลยสักคนทั้งที่พวกเขานั้นรอดชีวิตมาได้ก็เพราะพญาเต่าตัวนี้นี่เองมันอุตส่าห์พาพวกเขาว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรกลับมายังถิ่นฐานบ้านเกิดได้อย่างปลอดภัยแต่พวกเขากลับคิดจะจับมันมาชำแหละเนื้อแลกขายเมื่อไม่มีใครคัดค้านพวกเขาจึงพากันวิ่งไปที่ชายหาดแล้วก็ช่วยกันจับเต่ายักษ์ขึ้นมาบนบกจากนั้นก็ทำการฆ่ามันและชำแหละเนื้อของมันออกได้อย่างมากมายทุกคนแบ่งสรรปันส่วนกันจนลงตัวแล้วก็เอาเนื้อของเต่ายักษ์ไปขายโดยพากันโฆษณาว่านี่คือเนื้อของเต่ายักษ์ที่หาได้ยากยิ่งเพราะมันอาศัยอยู่แต่ในมหาสมุทรลึกเท่านั้นซ้ำมันยังมีขนาดใหญ่และมีอายุยืนยาวหากใครได้กินเนื้อของมัน
ก็จะมีอายุยืนยาวเหมือนกับเต่ายักษ์ตัวนี้ชาวบ้านพอได้ฟังคำโฆษณาก็พากันซื้อเนื้อเต่ายักษ์จากเหล่าชาวประมงจนหมดสิ้นในหมู่บ้านแถบนั้นมีคนอยู่ราวๆ 1,000 คนเกือบทุกคนได้ลิ้มลองเนื้อเต่ายักษ์ตัวนี้กันทั้งนั้นเมื่อได้ชิมแล้วต่างพากันบอกว่าเนื้อของมันช่างอร่อยอย่างที่ไม่เคยกินมาก่อนแม้แต่เนื้อใดๆก็ไม่สามารถเทียบได้มีครอบครัวหนึ่งอยู่กัน3 คนพ่อแม่ลูกแม่เป็นคนไปซื้อเนื้อเต่ายักษ์มาจากชาวประมงจากนั้นก็นำมาปรุงอาหารแล้วเรียกให้สามีกับลูกสาวมากินข้าวพร้อมหน้ากันสามีของนางกินเนื้อเต่ายักษ์อย่างอร่อยแต่ลูกสาวของนางกลับไม่ยอมกินเนื้อเต่ายักษ์ทำไมถึงไม่กินเนื้อของเต่ายักษ์ล่ะลูกเนื้อของมันอร่อยมากซ้ำยังหายากไม่รู้ว่าอีกกี่สิบกี่ร้อยปีถึงจะมีวาสนาได้กินเนื้อของมันนะพ่อกับแม่ต่างสงสัยที่ลูกสาวไม่ยอมแตะต้องเนื้อเต่ายักษ์ที่ถูกปรุงมาอย่างดีอยู่ในชามลูกสาวเอาแต่สายหน้าปฏิเสธอย่างเดียวเท่านั้นแม้พ่อกับแม่จะตักเนื้อเต่าแล้วยื่นไปจ่อตรงปากแต่ลูกสาวก็ไม่ยอมกินจนถึงขนาดเอ่ยปากบังคับให้ลูกสาวอ้าปากแล้วกินเนื้อเต่ายักษ์เข้าไปเด็กสาวก็เพียงแต่อมไว้เท่านั้นจากนั้นพอพ่อกับแม่เผลอก็แอบคายทิ้งแล้วอ้างว่ากินข้าวอิ่มแล้วปล่อยให้พ่อกับแม่กินเนื้อเต่าอย่างอร่อยต่อไปโดยที่เด็กสาวไม่ได้นึกอยากกินเลยสักนิดเมื่อเต่ายักษ์ตายไปแล้วก็กลับมาเกิดอีกการเกิดในชาติต่อๆมาของเต่ายักษ์นั้นมันได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีรูปร่างลักษณะดีจิตใจดีมีเมตตามีอายุยืนยาวสั่งสมบุญบารมีอีกหลายภพชาติทว่ามีอยู่ภพชาติหนึ่งที่ได้เกิดเป็นกษัตริย์แต่กลับมีอุปนิสัยชื่นชอบการกินเนื้อมนุษย์เป็นพิเศษถึงขั้นสละบัลลังก์เพื่อไปเป็นโจรอยู่ในป่าและคอยดักฆ่ามนุษย์เพื่อเอาเนื้อมาเป็นอาหารเมื่อการเวลาผ่านไปอีกชาติหนึ่งเต่ายักษ์ตัวนั้นก็ได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์สูงส่งในสมัยพุทธกาลแม้จะเกิดในฤกษ์ที่ไม่ดีแต่พ่อกับแม่ก็รักเขามากเขาได้รับการดูแลเลี้ยงดูอบรมและเอาใจใส่อย่างดีจนกระทั่งเมื่อเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มก็ได้ถูกส่งไปเรียนยังสำนักของอาจารย์ทิสาปราโมกข์ณเมืองตักศิลาอันเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่ามีสำนักอาจารย์ที่มีความรู้มากมายบุตรชายจากตระกูลสูงส่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตระกูลเศรษฐีพราหมณ์หรือแม้แต่บุตรชายของกษัตริย์จากแว่นแคว้นต่างๆก็ถูกพ่อแม่ส่งมาเรียนยังเมืองตักศิลาทั้งนั้นสำนักของอาจารย์ทิสาปราโมกข์นั้นมีแต่ลูกผู้ดีมีเงินลูกของพราหมณ์รวมถึงลูกกษัตริย์มาร่ำเรียนกันเมื่อชายหนุ่มลูกของพราหมณ์ได้มาเรียนที่นี่นอกจากเขาจะมีหน้าตารูปร่างอันหล่อเหลาแล้วเรื่องสติปัญญาของเขานั้นถือว่าเป็นเลิศกว่าใครในรุ่นราวคราวเดียวกันอาจารย์ทิสาปราโมกข์ก็รักและเอ็นดูเขามากด้วยว่าสอนเรื่องใดก็ตามชายหนุ่มก็จะสามารถเข้าใจได้อย่างท่องแท้โดยไม่ต้องคอยจำจี้จำชัยหรือสอนซ้ำครั้งที่2ครั้งที่3เหมือนลูกศิษย์คนอื่นๆเมื่อชายหนุ่มเป็นที่รักของอาจารย์และได้รับการถ่ายทอดวิชามากมายก็ทำให้เพื่อนในรุ่นเดียวกันนั้นไม่ชอบหน้าเขาทุกคนต่างหมั่นไส้ที่เขาได้ดีเกินหน้าเกินตาได้รับแต่คำชมจากอาจารย์ในที่สุดพวกเขาต่างก็คิดแผนจะทำลายชายหนุ่มลงเสียเพราะความอิจฉาริษยาทั้งหมดพากันแบ่งเป็น3 กลุ่มเพื่อกระทำตามแผนยุยงให้อาจารย์ทิสาปราโมกข์เกลียดลูกศิษย์คนเก่งคนนี้โดยให้กลุ่มลูกศิษย์กลุ่มแรกเข้าไปยุยงอาจารย์จากนั้นก็บอกว่าชายหนุ่มคิดจะเป็นศิษย์ล้างครูและบอกว่าเขาเก่งกว่าอาจารย์ทิสาปราโมกข์เมื่อแรกอาจารย์ก็ไม่เชื่อยังถือคติฟังหูไว้หูแต่สักพักลูกศิษย์กลุ่มที่2ก็มาฟ้องในเรื่องเดียวกันใจของอาจารย์ทิสาปราโมกข์จึงเริ่มไขว้เขวแล้วสุดท้ายพอกลุ่มที่3มาพูดเรื่องเดียวกันอีกในที่สุดอาจารย์ทิสาปราโมกข์ก็เชื่อโดยสนิทใจว่าลูกศิษย์คนโปรดของเขาคงคิดจะล้างครูเป็นแน่แท้แล้วแ
แต่ครั้นอาจารย์ทิสาปราโมกจะกำจัดเขาด้วยวิธีตรงๆเช่นเข็นฆ่าหรือขับไล่ออกไปเสียจากสำนักก็จะกลายเป็นที่โจษขานไปทั่วและจะทำให้ชื่อเสียงของสำนักเสียหายได้อาจารย์ทิสาปราโมกจึงได้คิดวิธีกำจัดลูกศิษย์คนเก่งด้วยวิธีแยบยลที่สุดนั่นก็คือเรียกชายหนุ่มเข้ามาคุยเป็นการส่วนตัวเจ้าเป็นลูกศิษย์ที่เก่งที่สุดในรุ่นไม่ว่าวิชาใดที่ข้าสอนเจ้าก็เข้าใจทะลุปลุกโปร่งจนหมดแล้วจนข้าแทบจะไม่เหลือสิ่งใดสอนเจ้าแล้วแต่ว่าข้ายังมีวิชาที่สุดยอดที่สุดเหลืออยู่อีก1 แขนงเจ้าอยากจะเรียนหรือไม่อาจารย์ทิสาปราโมกถามชายหนุ่มข้าอยากเรียนขอรับอาจารย์ชายหนุ่มรีบตอบรับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะเชื่อว่าไม่ว่าอาจารย์จะสอนวิชาใดวิชานั้นย่อมดีอย่างแน่นอนแต่เจ้าจะต้องยอมแลกกับสิ่งที่เจ้าไม่อยากทำอย่างที่สุดนะนั่นก็คือชีวิตคน 1,000 คนเจ้าจะยอมหรือไม่หากเจ้าสามารถฆ่าคนได้ถึง 1,000 คนเมื่อไหร่ข้าจะสอนวิชาขั้นสูงสุดนั้นให้เจ้าตกลงหรือไม่อาจารย์ทิสาปราโมกถามลูกศิษย์หนุ่มและเห็นว่าเขานิ่งคิดไปพักใหญ่คงเพราะการฆ่าคน 1,000 คนเพื่อแลกกับวิชาที่เป็นสุดยอดนั้นเป็นเรื่องที่ต้องไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนหลังจากนิ่งคิดพิจารณาอยู่พักใหญ่ในที่สุดลูกศิษย์คนโปรดก็ตอบออกมาก็ได้ข้าตกลงขอรับท่านอาจารย์ข้าจะไปฆ่าคนให้ครบ 1,000 คนเพื่อให้เป็นค่าครูของวิชาที่สุดยอดนี้เมื่อชายหนุ่มรับปากตกลงอาจารย์ทิสาปราโมกก็ยิ้มที่เขาตกมาอยู่ในหลุมพรางแล้วจากนั้นชายหนุ่มก็เดินทางออกจากสำนักและได้เที่ยวเข็นฆ่าคนเรื่อยไปอย่างไม่มีจุดหมายไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนหนุ่มสาวหรือเด็กเขาก็ฆ่าหมดทุกคนเมื่อฆ่าคนไปมากเข้าก็เริ่มจำไม่ได้ว่าฆ่าไปกี่คนแล้วเขาจึงใช้วิธีตัดนิ้วโป้งคนที่เขาฆ่าไปแล้วเอามาร้อยด้วยเชือกและแขวนคอไว้จนกระทั่งผู้คนเริ่มเรียกขานเขาว่าจอมโจรองคุลีมานซึ่งองคุลีก็แปลว่าข้อนิ้วนั่นเองจอมโจรองคุลีมานได้กลายเป็นที่กล่าวขานและหวาดหวั่นของชาวเมืองทั่วไปเพราะเขาซุ่มดักอยู่ตามเส้นทางเดินในป่ารกร้างหากพบเจอผู้ใดก็จะฆ่าทิ้งไปเสียสิ้นจอมโจรฆ่าคนได้จำนวน999แล้วเหลืออีกเพียง1 คนเท่านั้นก็จะครบ1,000 คนตามที่อาจารย์ของเขาเคยบอกไว้ในขณะที่จอมโจรองคุลีมานกำลังดักซุ่มรออยู่ในป่านั่นเองมารดาของเขาก็กำลังจะเดินทางผ่านมาพอดีทว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงทราบเสียก่อนและได้ทรงตรวจดูแล้วว่าจอมโจรผู้นี้สามารถสั่งสอนได้และเขาจะสามารถบรรลุอรหันต์ได้ที่สำคัญพระองค์เกรงว่าเขาจะทำกรรมหนักนั่นคือมาตุฆาตพระพุทธเจ้าจึงทรงเสด็จไปยับยั้งขวางทางเสียก่อนเมื่อจอมโจรเห็นว่ามีคนอยู่ตรงหน้าตนก็รีบวิ่งไล่ตามหมายจะฆ่าให้ครบ 1,000 คนทว่าวิ่งตามเท่าไหร่ก็ไม่ทันเสียทีจึงร้องเรียกให้พระพุทธองค์ทรงหยุดพระพุทธองค์จึงได้ทรงโปรดสั่งสอนเขาและในตอนนั้นเองจอมโจรองคุลีมานก็ได้บรรลุธรรมขอเข้าบวชในพระพุทธศาสนาแต่กระนั้นกรรมที่เคยทำร้ายฆ่าฟันคนไปจำนวนมากเมื่อออกบิณฑบาตก็ยังได้รับเสียงกลด่าและถูกก้อนหินขว้างปาเข้าใส่จนเลือดตกยางออกแต่ทว่าพระองคุลีมานก็อดทนไม่เคยนึกโกรธหรือเคืองแค้นเพราะเข้าใจในสิ่งที่ตนเคยกระทำไว้กับผู้อื่นจนกระทั่งท่านได้บรรลุพระอรหันต์หลังจากนั้นก็ได้มีพระสาวกมาถามกับพระพุทธองค์ว่าเหตุใดพระองคุลีมานถึงบรรลุธรรมถึงระดับอรหันต์ได้ในเมื่อเขาเคยฆ่าคนไปเกือบ 1,000 คนพระพุทธองค์จึงได้เฉลยให้ทุกคนได้รู้โดยทั่วกันว่าแท้จริงแล้วคนจำนวน999คนที่องคุลีมานฆ่านั้นก็คือคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เมื่อครั้งอดีตเคยกินเนื้อเต่ายักษ์และ1 คนที่ไม่ยอมกินเนื้อเต่ายักษ์นั้นก็ได้เกิดมาเป็นแม่ของอหิงสกกุมารหรือท่านองคุลีมานนั่นเองนอกจากนี้
ยังมีอีกหลายภพชาติที่เขาเคยได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้กระทำความดีสั่งสมเอาไว้มากมายและบางชาติก็มีหลงผิดไปบ้างและนี่ก็คือเรื่องราวในภพชาติต่างๆของเต่ายักษ์ที่สุดท้ายได้มาเกิดเป็นอหิงสกะชายหนุ่มในตระกูลพราหมณ์สูงศักดิ์แต่หลงผิดเพราะคำคนก่อนจะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้เมื่อได้พบเจอกับพระพุทธเจ้า